Researcher The Series วันนี้เราอยู่กันที่เมือง Lamington Spa แขกรับเชิญวันนี้ของเราจะเป็นใครไปดูกันเลยค่ะฮัลโหล ฮัลโหล ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เมย์ค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่อเมย์นะคะ ก็คือตอนนี้เพิ่งสัมมิตตีสิทธิ์นะคะ ของปริญญาเอกไป ตอนนี้เรียนอยู่ที่ WMG University of Warwick ค่ะ โอเคค่ะ ก็อยากรู้ว่าตอนสำหรับโปรเจกต์ปริญญาเอกที่เมย์ทำเรื่องอะไรคะ โปรเจกต์ปริญญาเอกก็คือจริงๆ พี่ทำเกี่ยวกับเรื่องการ support startup อะค่ะหรือว่าถ้าเกิดว่าใช้คำเฉพาะก็คือจะเรียกว่าเป็น business incubator ซึ่งจริงๆ มันคือถ้าแปลเป็นไทยก็คือเหมือนเป็นแบบบ่มเพาะธุรกิจสตาร์ทอัพอะไรอย่างเงี้ยก็คือจริงๆ ก็เหมือนแบบทุกคนน่าจะเคยดูเรียกอะไรซีรีส์สตาร์ทอัพเนาะใช่ปะทีเนี้ยเหมือนของเราก็เป็นเหมือนแซนด์บ็อกอะคือ incubator คือเหมือนเป็นแซนด์บ็อกอะไรอย่างเงี้ยที่จะ support startup เวลาที่เขาอยากจะเริ่มธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตีสิทธิ์พี่ก็คือจะทำด้านนั้นโดยเฉพาะโอเคพี่เมย์เล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหมคะว่าทำยังไงหมายถึงว่าเป็นตีสิทธิ์ทำเกี่ยวอะไรบ้างอะไรใช่ปะก็คือเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะก็คือพี่เนี่ยเริ่มมาจากว่าจะเหมือนหาว่าเป็นโมเดลอะไรที่สามารถจะช่วยให้ incubator เนี่ยสามารถ support startup ได้มากขึ้นเพราะเหมือนว่าปกติแล้ว startup เนี่ยมันก็มีทั้งแบบเยอะไปหมดเลยเนาะเหมือนแบบเดี๋ยวนี้คนก็เริ่มอยากจะเป็น entrepreneur ใช่ปะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็จะมีคนที่แบบว่าไม่ได้มีประสบการณ์การทำธุรกิจก่อนอะไรเงี้ยทีเนี้ยเหมือนพี่ก็เลยจะดูว่าถ้าเกิดว่าเราจะ support startup เนี่ยให้มันเติบโตไปได้หรือว่าแบบเริ่มแบบขายได้เป็นยูนิคอร์นได้ที่สมัยนี้เริ่มมีคำว่ายูนิคอร์นกันเนาะอะไรเงี้ยเราจะช่วยซัพพอร์ตเขายังไงให้เขาแบบสามารถเรียกว่าอะไรมี success rate เยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะพี่ก็คือจะดูในด้านนี้โดยเฉพาะอันนี้คือพี่เมย์ดูสำหรับที่ไทยหรือว่าสำหรับที่นี่คะหมายถึงว่าแบบที่ studyของพี่ดูเป็น international เลยค่ะคืออย่างสมมติของพี่เนี่ยก็คือจะดูทั้งทางอังกฤษด้วยแล้วก็มีประเทศอื่นๆในเอเชียเช่นสิงคโปร์เรียกว่าญี่ปุ่นเนาะแล้วก็มีทางฝั่งอเมริกาด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อังกฤษด้วยก็คือเรียกว่าอะไรอะ sample study ของพี่อะก็คือจะมีทั้ง international แล้วก็ของไทยแล้วก็ compare กันว่ามันต่างกันยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้เห็นว่าแบบแต่ละที่เขาทำยังไงก็มาสรุปทั้งหมดใช่ตอนนี้ที่พี่เมย์ศึกษาแล้วอยากมันมีแฟกเตอร์ไหนบ้างที่จะช่วยให้สตาร์ทอัพแบบว่าประสบความสำเร็จคือจริงๆแฟกเตอร์ที่สตาร์ทอัพประสบความสำเร็จจริงๆมันมีเยอะมากเลยเนาะจริงๆรีเสิร์ชเรื่องเนี้ยก็มีเยอะมากเลยแต่ว่าสิ่งที่พี่โฟกัสอะค่ะจะเป็นเรื่องของทีมเพราะว่าปกติแล้วอย่างสมมติตัวพี่เองเคยทำสตาร์ทอัพใช่ป่ะหรือว่าไม่รู้ว่าน้องยงยีเคยอยากทำธุรกิจอะไรอย่างงี้ไหมเคยอยู่แต่ว่าก็เหมือนกับคิดเล่นๆกับเพื่อนแต่ว่าก็ไม่ได้แบบจริงๆใช่ป่ะคืออย่างตอนแรกพอพี่เริ่มทำสตาร์ทอัพย้อนไปสมัยก่อนที่จะทำรีเสิร์ชใช่ป่ะเราก็จะเหมือนไปดูว่าแบบเฮ้ยเวลาเราจะทำสตาร์ทอัพอะเราจะต้องมีโปรเซสอะไรบ้างเหมือนเราต้องเหมือนแบบเราต้องไปคุยกับลูกค้าไหมเราต้องเก็บข้อมูลไหมนู่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วอะโปรเซสมันก็คือส่วนหนึ่งแต่ว่าคืออีกส่วนหนึ่งอะมันคือเรื่องของทีมคือตอนที่เราแบบเริ่มแรกอะเราก็อาจจะทำตามโปรเซสที่แบบเราไปอ่านอาร์ติเคิลมาทั้งนู่นทั้งนี่อะไรอย่างใช่ปะแต่พอจริงๆแล้วอะพอมาดูว่าแบบพอถึงจุดหนึ่งอะสิ่งที่สำคัญจริงๆอะคนที่เป็นคนรันสตาร์ทอัพจริงๆอะคือทีมทีนี้งานรีเสิร์ชของพี่อะก็เลยโฟกัสเรื่องทีมเป็นหลักซึ่งพอเรื่องทีมเนี่ยมันก็มีอยู่2แฟกเตอร์หลักๆนะคะก็คือเป็นเรื่องของสกิลว่าเหมือนว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำสตาร์ทอัพเนี่ยต้องมีสกิลอะไรบ้างที่จะทำให้เราแบบไปข้างหน้าเพราะปกติแล้วเวลาเราแบบอยู่ในแต่ละการทำธุรกิจอะมันก็คือจะเหมือนมีสเตจเนาะแบบสเตจสำหรับเหมือนแบบตอนแรกเริ่มคิดไอเดียว่าแบบเฮ้ยเรามีไอเดียเราอยากทำธุรกิจอะไรแล้วแบบเราไปคุยกับลูกค้าแล้วเราเริ่มขายซึ่งตอนนี้สกิลมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามสเตจของธุรกิจเลยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่พี่จะดูว่าเฮ้ยสกิลอะไรที่แต่ละคนแต่ละสตาร์ทอัพเนี่ยต้องการเพื่อที่จะสามารถมูฟไปสเตจถัดไปได้เรื่อยๆใช่ปะเหมือนตอนเรื่องซีรีส์สตาร์ทอัพนึกออกปะเหมือนตอนแรกที่เหมือนเขาแบบมีแบบแก๊งหนุ่มผู้ชาย3 คนมีแต่เรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วแบบต้องไปเจอนางเอกก็ต้องมีคนที่บริหารเป็นด้วยไม่ใช่แบบทำเป็นอย่างเดียวใช่ว่าถึงจุดนึงก็ต้องมีคนเข้ามาในทีมเรื่อยๆถูกปะเพราะฉะนั้นสกิลมันก็ต้องแอดเข้ามาเรื่อยๆตามที่แบบมันเติบโตไปเรื่อยๆเสริมกันมันต้องมีหลายๆอย่างใช่ทีมมันไปได้ใช่แต่ทีเนี้ยคือพี่ก็มองว่าเฮ้ยสกิลอย่างเดียวมันไม่ได้พอเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนเวลาเราทำงานกันเป็นทีมอะอย่างน้องยงยี่อาจจะทำงานแบบนึงพี่ทำงานแบบนึงแต่พอเรามารวมทีมกันแล้วอะมันก็ต้องเหมือนแบบเฮ้ยเราจะคอลลาบอเรทกันยังไงเราจะทำงานให้แบบเหมือนทีมเราแบบมีทีมเวิร์กได้ดีด้วยกันยังไงเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนแบบไม่ได้มองแค่ตัวสกิลเนาะมันก็จะมองสกิลและทีมเวิร์กเข้ามาด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่งไอตัวแฟกเตอร์พวกเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปแต่ละสเตจเลยอันนี้คือเป็นงานวิจัยหลักๆของพี่ค่ะหลังจากที่ทำเสร็จแล้วมันจะมี
ส่งผลยังไงในฟิลของพี่เมย์หรือไม่ก็แบบต่อโซไซตี้สังคมนี้บ้าง โอเค ก็คือถ้าเกิดมองในมุมของทั้ง academic และ practical เนาะ ถ้าเกิดว่ามองในมุมacademic ก่อน ก็คือเหมือนเป็นแบบ research gap อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆ research gap ของพี่มันก็มาจากทางแบบ incubator accelerator เลย ว่าเหมือนถ้าเกิดว่าเขาอยาก support startup อะเขาจะมีเรียกว่าอะไร เขาจะต้องใช้ framework อะไรบ้าง เพราะจริงๆ จากที่พี่ไปสัมภาษณ์มาหลายๆที่อะเขาก็จะแบบเหมือนแต่ละคนก็จะสัมภาษณ์ startup เรียกว่าอะไร จะ support startup ทีละคนไปเรื่อยๆ ใช่ปะแต่ว่าเขาไม่ได้มี framework ที่มันเป็น framework กลางหรือว่าอะไรที่เป็นตัว recheck ว่าแบบสตาร์ทอัพต้องมี roadmap แบบนี้นะแล้วต่อไปมันจะต้องมี factor อะไรที่เราต้อง recheck บ้างอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้ชัดเจนซึ่งของพี่มันก็จะ contribute ในเชิงของ framework เข้าไปให้ academic อะไร เห เงี้ มื ย อนพี่ก็ตั้งมาให้เขาก็จะได้แบบติ๊กได้เลยว่าแบบทำอันนี้ใช่อะไรเงี้ยก็คือเหมือนตัว สตาร์ทอัพเองก็จะได้แบบ recheck ได้ด้วยว่าแบบของเราอยู่สเตจนี้แล้วเรามีแบบนี้หรือเปล่าเราครบไหมอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นในเชิงของ contribute academic เนาะในขณะเดียวกันถ้าเกิดในเชิงของ practice ที่เป็นแบบว่าเอาไปใช้ได้จริงอะไรเงี้ยก็นั่นแหละก็คือเอา framework เนี้ยเข้าไปช่วยให้เหมือนการทำงานเขาสมูทขึ้นเพราะเหมือนแบบอย่างที่บอกว่าจากที่พี่คุยอย่างเงี้ยก็คือแต่ละคนก็จะไม่ได้มี road map อะไรมากมายมันก็จะช่วยให้เหมือนทั้งตัว incubator เองตัวแบบ startup เองแบบสามารถเข้าใจแล้วก็พอมันเข้าใจตรงนี้เพิ่มขึ้นมันมีเรียกว่าอะไรอะ consistency เรื่อง quality มากขึ้นอย่างเงี้ย success rate ของตัว incubator และ startup มันก็จะสูงขึ้นอันนี้คือเป็น aim ที่เราจะ create impact นะคะ ในการทำรีเสิร์ชครั้งนี้พี่ทำยังไงคะ คือของพี่เน้นทำด้าน qualitative ค่ะเพราะว่าของงานพี่จริงๆมันเป็นสาย social science เนาะจริงๆก็มันจะทำได้ทั้ง quantitative กับ qualitative แต่พี่เน้นเรื่อง qualitative ก็คือโดยการทำ interview แล้วก็มีการทำแบบ observation ด้วยแต่ว่าถ้าเกิดว่าถามทั้ง process ในการทำ research เลยอะค่ะก็คือพี่แบ่งออกเป็น3เฟสหลักๆซึ่งเฟสแรกเนี่ยก็คือการทำ researcher review เนาะซึ่งพอทำ researcher review เสร็จอะก็จะได้ conceptual model ออกมาอันหนึ่งก็เพื่อที่จะเหมือนมันก็ develop มาจากว่าเขาทำอะไรกันอยู่บ้างในฟิลของ incubator นะปัจจุบันอะไรเงี้ยก็จะได้โมเดลที่เป็นแบบอย่างที่พี่เกริ่นไปเมื่อกี้คือพี่ทำเน้นด้านสกิลกับทีมใช่ปะเพราะฉะนั้นในโมเดลของพี่มันก็จะมีเรื่องทีมเรื่องสกิลว่าแบบแต่ละสเตจของการพัฒนาสตาร์ทอัพมีสกิลอะไรบ้างมีทีมเวิร์กอะไรบ้างที่จะต้องดูไปนี่ใช่ปะก็คือเนี่ยอันเนี้ยก็คือพอทำเฟสแรกเสร็จหลังจาก research review ก็จะได้มา framework อันหนึ่งหน้าตาอันหนึ่งเนาะแล้วหลังจากนั้นพอเป็นสเตจที่2ปุ๊บพี่ก็จะเอา framework ที่ได้จากการทำ researcher review เนี่ยไป validate กับ incubator จริงๆแหละว่าปัจจุบันเขาทำเป็นยังไงซึ่งจริงๆการทำเรียกว่าอะไรอะการทำจาก researcher review อ่ะมันก็เหมือนแบบเราเอามาจากหลายประเทศเนาะแล้วก็เหมือนแต่ละ researcher เขาก็ทำด้วยวิธีที่แตกต่างกันทำแบบด้วยประเทศที่แตกต่างกันอะไรเงี้ยแต่พอเอามาอยู่ใน research context ของเราอ่ะเราก็คือจะต้องไป validate กับ incubator ใช่ปะซึ่งอย่างของพี่ก็เหมือนทำแบ่งเรียกว่าอะไรอะแบ่งการเก็บข้อมูลเป็น2เฟสที่2คือพี่ validate กับ international context ก่อนเพราะว่า researcher review พี่มันมาจากหลายประเทศใช่ปะมันก็ค่อนข้าง generalize ประมาณนึงพี่ก็เลยเหมือนทำ generalize ด้วยการที่แบบไปเก็บกับ incubator หลายๆประเทศที่แบบเช่นเม็กซิโกเจแปนสิงคโปร์อะไรพวกเนี้ยค่ะก็คือเพื่อให้มันเป็น international context อังกฤษด้วยเนาะเพื่อที่ให้มันเป็น research domain ของพี่ก่อนพี่ก็ไปทำอันนี้มาเสร็จปุ๊บก็จะได้การ refine framework แหละเพื่อที่จะดูว่าแบบมันต่างจาก researcher review ในปัจจุบันยังไงนะใน context ของ research พี่แล้วพอทำอันนั้นเสร็จใช่ปะพี่ก็มา specific ในโมเดลของประเทศไทยแหละพี่ก็เลือกอีกกลุ่มหนึ่งเป็นเฟสที่3ของงาน research พี่ใช่ปะก็คือเป็นของประเทศไทยกลุ่มเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะดูว่าในเมื่อเราจะเอามาใช้ในประเทศไทยเพราะอย่างของพี่สนใจกับการช่วย support ไทย startup ใช่ปะก็อยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอาโมเดลที่มันเป็นแบบ generalize ประมาณนึงเป็น international context เอามาใช้ในประเทศไทยมันจะมีอะไรที่ปรับหรือเปล่ามันก็เลยเป็นเฟสสุดท้ายของงาน research พี่ก็คือเน้นเฉพาะของไทยแล้วก็จะ compare ไทยกับเรียกว่าอะไร international context ว่ามีแฟกเตอร์ไหนที่แบบเราต้องดูเป็นพิเศษหรือเปล่านะถ้าเกิดเราจะช่วย startup ไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะเน้นเรื่องนี้เป็นหลักอันนี้ก็คือเป็น process หลักๆของพี่โดยใช้ interview เป็น method เป็น research method หลักค่ะตอนที่พี่ไปอินเทอร์วิวอินคิวเบเตอร์แต่ละประเทศพี่ติดต่อเขาไปยังไงคะคือโอเคก็คือจริงๆเริ่มจากเป็นเหมือนแบบ
เป็น personal contact ก่อนละกันเพราะเหมือนจริงๆพี่ก็เหมือนแบบมีเป็นคือไปจอยเป็น community ที่เป็น incubator ก็จะรู้จักคนที่รัน incubator อยู่บ้างอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะมีแนะนำ incubator คนอื่นๆให้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พยายามติดต่อไปแล้วก็บอกเขาว่าเหมือนเราต้องการจะเก็บข้อมูลแนวไหนบ้างมันเป็นในเชิงของ operation ซึ่งจริงๆมันค่อนข้างเป็นแบบ confidential นิดนึงเนาะเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องเป็นคนที่เขาแบบโอเคที่จะ open ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะติดต่อไปบอกเขาก่อนอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดเขาโอเคที่จะให้เราแบบ observe หรือว่าให้เรา research ได้อะไรเงี้ยเขาก็จะ agree กลับมาใช่ ต่อจากนี้ถ้าหลังจากจบ PhD แล้วพี่เมย์จะไปทำอะไรคะ ก็ของพี่ก็พอดีพี่ได้ทุนมาเรียนเนาะเพราะฉะนั้นพี่ก็คือไปเป็นอาจารย์ค่ะก็คือหนึ่งก็คือเป็นอาจารย์ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอันหนึงก็คือต้องไปทำเป็นเหมือนไปอยู่อินคิวเบเตอร์เลยเพื่อช่วยสตาร์ทอัพอะไรเงี้ยค่ะใช่อยู่ในอุทยานวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็จะช่วยทั้งสตาร์ทอัพรวมถึงว่าจะเป็นการช่วยแบบ research commercialize ด้วยเพราะว่าอุทยานวิทย์มันก็คือเหมือนเป็นตัวเชื่อมระหว่างมหาลัยเนาะกับภาคแบบเรียกว่าอะไรภาคอุตสาหกรรมก็คือจะดูว่าจะสามารถเอางานวิจัยอย่างเงี้ยมาทำเป็น commercialize เข้าไปสู่ในอุตสาหกรรมยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บทแซนด์บ็อกซ์หนึ่ง ประมาณนั้น Sandbox ใช่ก็คือจะมีอันนี้อะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆเราตัวพี่เองอะไรเงี้ยก็พยายามจะเอาความรู้จากสิ่งที่เรียนมาช่วย support แบบ SME หรือ startup ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนที่พี่ทำงาน research ที่อังกฤษอะค่ะตอนที่ทำปอเอกเนี่ยก็ได้มีโอกาสทำโปรเจกต์เกี่ยวกับการ support SME หรือว่า startup ทางฝั่งยุโรปด้วยก็คือเหมือนก็เลยคิดว่าจะเอาเรียกว่าอะไร experience ที่เราได้มาตรงเนี้ยมาช่วยสร้าง impact ให้กับ startup ในประเทศไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือตอนนี้ก็ทำอันนี้อยู่ด้วยเหมือนกันใช่ ช่วยรีวิวเมืองที่อยู่ รีวิวเมืองที่อยู่ เมืองเลมิงตัน เมืองเลมิงตันเนาะก็จริงๆก็คืออยู่เมืองเดียวกับน้องโยงยี ใช่ เลยก็คือเป็นเมืองที่น่ารักเนาะชอบเพราะว่าจริงๆตอนที่เมย์มาเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็เคยอยู่ตั้งแต่ที่โคเวนทรีใช่ปะเพราะจริงๆ University of Warwick อ่ะจะอยู่ในเมืองโคเวนทรีใช่ปะแต่ว่าเมืองโคเวนทรีมันก็จะเป็นอีกแบบนึงเนาะมันก็จะเป็นเมืองแบบอินดัสเทรียลหน่อยๆแล้วก็มีอาหารเอเชียเยอะก็จริงแต่ว่าบรรยากาศมันจะไม่ได้แบบ พูดตรงๆก็คือน่ากลัวนิดหน่อยพูดได้เลยพูดเถอะ พูดแบบซอฟต์ๆ พูดตรงๆมันน่ากลัว ใช่มันก็จะน่ากลัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเดินคือ คนมันเยอะด้วย ใช่แล้วก็แบบบรรยากาศมันก็จะคนละแบบอะแต่พอเลมิงตันมันก็จะเหมือนแบบอยู่อังกฤษจริงๆมันจะอยู่อังกฤษจริงๆ สวยงาม สวนเนาะอันนี้แค่ส่วนเดียวในเมืองเรานะ ใช่ซึ่งมีหลายส่วน ใช่ มาก มีหลายส่วนมากก็คือดีแล้วก็ร้านอาหารนู่นนี่ก็เยอะเนาะแล้วก็แต่ว่าจะไม่ค่อยมีอาหารเอเชียเท่าไหร่แต่ว่าถ้าชอบแบบบรันช์กาแฟนู่นนี่อะไรเงี้ยที่นี่ก็จะมีเยอะมาก มีคาเฟ่มีนู่นนี่ ใช่แล้วก็แบบจากที่นี่ไปมหาลัยก็ประมาณ 20-30 นาทีไม่เกินนั่งรถบัสไปมีหลายสายก็ค่อนข้างชอบอะไรเงี้ยช่วยรีวิวมหาลัยแล้วก็คณะหน่อยค่ะ มหาลัยใช่ไหมคะคณะพี่คือ WMG ใช่ไหมคะที่เป็น Warwick Manufacturing Group คือมันก็จะเป็นเหมือนรวมหลายๆคณะเข้ามาด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่งอย่างของพี่จริงๆที่มันเน้นด้าน entrepreneurship อะซึ่งคอร์ส entrepreneurship เนี่ยมันเป็นคอร์สหนึ่งที่แบบจริงๆดังของ WMG มากๆนะถึงแม้ว่าสายหลักๆของเขาอะมันจะเป็นการเน้นด้าน manufacturing ด้านพวกแบบทำ 3D printing อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเอา entrepreneurship อะเข้ามาอยู่ในกลุ่มเนี้ยมันจะเป็นแนว practical หน่อยๆเพราะว่ามันจะเชิงแบบ apply engineer มันจะไม่ได้ social ใจจ๋าขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเหมือนพองาน research ของเราจริงๆเขาก็จะเน้นว่าเราสามารถเอา research ของเราอะไปสร้าง impact ที่มันเป็น practical ได้ยังไงก็คือจะเน้นทางด้าน practical มากกว่า academic เพราะฉะนั้นสำหรับว่าคนที่ถ้าส่วนตัวมุมมองพี่เนาะถ้าคนที่อยากอยู่ในสาย academic อะไรอย่างเงี้ยWMG อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นแต่อย่างสำหรับพี่เองอ่ะพี่ชอบทางด้านแบบ practical อยู่แล้วมันก็เลยเหมือนเป็นการ research ที่มันรู้ว่าเฮ้ยงานที่เราทำมามันจะสร้าง impact ในเชิง practical ยังไงได้บ้างรวมถึงตัว WMG อ่ะมันเป็น research group ใช่ปะแล้วมันก็จะมีแบบ group ที่มัน support ทางด้านแบบ business ด้าน startup จริงๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นจุดแข็งเหมือนกันที่สมมติว่าถ้าเรามาทำ social science ที่อยากได้ในเชิง practical application น่ะ WMG ก็ตอบโจทย์แต่ถ้าเกิดเป็น academic จ๋าจากที่พี่คุยกับเพื่อนๆหลายๆคนเนาะก็จะรู้สึกว่า academic อาจจะไม่ได้จ๋าขนาดนั้นแต่ถ้าในเชิง practical ค่อนข้างตอบโจทย์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครกำลังมองหาว่าอยากเรียน research แบบทำ research อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะลองดูก็ได้ว่าresearch group หรือว่าคณะที่เราอยู่อ่ะเขาตอบโจทย์ทางด้านไหนแบบกับ career ที่เราอยากไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่โอเค
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เมย์มากนะคะที่มาแบ่งปันทางด้านแบบ Startup Incubator แล้วก็ ค่ะ เรื่องของคณะ WMG ของวอลิกด้วย ค่ะ ยินดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณน้องยงยีที่ชวนมาแชร์ประสบการณ์ด้วยเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าถ้าพี่เมย์มีอะไรอยากฝากไหมคะ หมายถึงว่าเพจหรือว่าทำมี เพจเหร หรือ อ อะไรไหม คือจ ที่ ริง ทำอะไร ๆเพจที่ทำอะไรเงี้ยก็คือจริงๆทำได้เรียกว่า AMPR Lab แล้วกันคือตอนนี้ยังไม่ได้ active มากเพราะว่าโฟกัสรีเสิร์ชตัวเองอยู่แต่ว่าหลังจากเนี้ยก็พยายามจะเหมือน build content หรือว่าสรุปอะไรที่มันเกี่ยวกับ startup หรือ business เข้ามาด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ลองไป follow กันได้นะคะ จะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ ไปกดไลค์กดติดตามเพจพี่เมย์ได้ โอ ด้วย เคค่ะ โอเคค่ะวันนี้ก็จบแค่นี้แหละค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบา บ๊ายบาย ยทำ literature review อะเหนื่อยอะแบบ เอานั่งไหมถ้างั้น น้องยงยีพี่ขอโทษ ได้นั่งก็ได้นั่นไปพูดไปมันก็เหนื่อยเนาะ เหนื่อยอะ